ดี๋ยวเอาให้นะคะไม่สะอาดแล้ว Okay. มันแกะตรงไหนไม่เรียกแม่มาตอบก็ได้เฮงมาตอบให้น้องหน่อยฮะอะไรนะ โอเคได้ยินก็ได้โอเคเดี๋ยวไปละHello Help me Okay easy For you Okay. Amazing ทำอะไรดีนะเปิดดูว้าต้องโทรหาที่ช่างที่ช่างก็ถ้าน้องมาปิดกระจกไม่ได้ โอเครีบมานะ Hello Hi Okay Okay Thank you Bye Bye
สั้นวันดอนระบายบายก่อนนึกกันหิวจังเลยโอเคเอาปิกาจูใช่ไหมเห็นน้องดึงมาให้อ่ะครับ